มาเนี่ยแล้วก็ของมึงน่ะดูแล้วจะรอจนพยุงงวงช้างประเทศไทยครับมันยุบแล้วนี่เมื่อกี้มันใหญ่ขึ้นอ่ะมันเล็กน้อยก็ได้โอ้ยมันใหญ่จังอ่ะเป็นหมานี่ป่ะเหรอน่ะใหญ่แล้วรู้สึกว่าหมาที่นี่ว่ะขอให้กูเก็บของเขาเฮ้ยเอามอไซค์นุ้ยเอามอไซค์ไปดูถ่ายไกลปะเอ้ยเริ่มหายแล้วหายแล้วเข้าป่าเริ่มหายแล้วก็เล็กทอร์นาโดน้อยเริ่มปั่นใหม่แล้วเฮ้ยลงเม็ดแล้วเว้ยเริ่มใหญ่อีกแล้วใหญ่ลูกเกิดมาจะท้องพ่อท้องแม่มันเคยเจอไหมนี่จะไปไหนกันล่ะมันใกล้ดอนนี่เองนะมันข้างบ้านเนี่ยไอ้ทุ่งเนี่ยน่ะฮะต้องแคมเลยนะหลังบ้านแล้วนี่เองนะถ่ายอะไรเนาะถ่ายวิดีโอหายก็หายแล้วไม่เอากล้องถ่าย